생겼어요. 정말 재밌어요.ดื้อมากลูกฉัน ครับผมพร้อมนะ5 4 3 2แอคชั่นนวดเสร็จเดี๋ยวไปยืนก๋วยเตี๋ยวต่อนะเมื่อเช้าก็ทานต่อยมวยมาทีนี้สบายอ่ะอ้อเรียบร้อย